แฟชั่นยีนมันไม่เคยตกยุคใช่ครับผมใช่ไม่ว่าแฟชั่นไหนจะมายีนจะยังคงอยู่เสมอพี่เอคิดว่ารีวายเป็นคนคิดยีนไหมครับเขามีการให้รหัสผ้านี้ว่าเป็นผ้า Double X Extra Strong พูดได้เลยว่ามันคือต้นกำเนิดของยีน Levi 501 XX มันเข้ามามีอิทธิพลเข้าสู่โลกของแฟชั่นคือยีนเนี่ยมันเป็นไอเทมเปลี่ยนบุคลิกเรากางเกงยีนเนี่ยมันก็จะมีวิวัฒนาการใช่ครับผมมีภาพยนตร์อยู่2เรื่องที่ทำให้วัยรุ่นอเมริกันรักยีนมากๆครับนักการศึกษาในอเมริกาเนี่ยเขาเริ่มกลัวคือเขามองว่าเสื้อยีนแจ็คเก็ตยีนมันเป็นสัญลักษณ์ของกบฏคิดว่ายีนเนี่ยต้นกำเนิดของผ้ายีนจริงๆเกิดขึ้นในอเมริกาไหมครับถ้าสังเกตดูว่าพอทำรีโปรดักชันก็เจตนาเย็บให้มันบูดๆเบี้ยวๆหน่อยให้มันดูเป็นแฮนด์เมดหน่อยคนมาซื้อก็บอกว่ายีนอะไรเนี่ยไม่เนียบเลยแต่จริงๆไม่ใช่นี่มันคือความตั้งใจเขาเก็บรายละเอียดทางประวัติศาสตร์เขายี่ห้อที่ยีนที่พูดมาทั้งหมดเลยพี่เอก1ยี่ห้อจะเลือกใส่มากที่สุดคือยี่ห้ออะไรแต่หมายถึงว่าพี่เอกเองก็จะศึกษายีนแบบกว้างเลยใช่ผมกว้างเลยตัวเปิดผมคือยีนดีเซลผมก็มีคือยีนดีเซลเนี่ยมันเป็นยีนที่สมัยก่อนเนี่ยมันได้รับการยอมรับว่าฟอกสวยแล้วเราก็จะไปที่ไอ้สยามเซ็นเตอร์น่ะไอ้ตรงไปประจำพอมีโอกาสได้เข้ามาแล้วแบบว่าจนกระทั่งแบบเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยยีนมันดีโคตรเท่เลยอ่ะ นี่วันนี้บอกคนดูก่อนนะว่า History วันนี้เราชวนพี่เอกเอ็กโคมาคุยกันเรื่องของกางเกงยีนหรือว่าผ้ายีนทั้งหมดด้วยก็ซ้ำจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ครอบคลุมแค่กางเกงนะอาจจะพูดถึงความเป็นยีนแฟชั่นหรือว่ายีนที่มันเปลี่ยนโลกจริงๆอะเนาะใช่คือเดี๋ยววันนี้อยากจะให้พี่เอกเล่าให้ฟังคือผมเชื่อว่าทุกคนน่ะเอาอย่างนี้ทุกคนจริงๆครับผมเชื่อว่าแม่งต้องมียีนติดบ้านอย่างน้อยกันคนละตัวใช่มันต้องมีแน่ๆแต่ว่าอะไรมันมายังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวชวนคุย Hit Story เผื่อที่คุณจะสามารถที่จะไปเลือกยีนใส่หรือไปซื้อแล้วก็รวมถึงเผื่อที่จะหยิบมาเหมือนผมเนี่ยได้เลยไปขุดมาแต่ว่าต้องถามก่อนเพราะว่าพี่เอกเนี่ยถ้าเกิดไปดูใน channel ต่างๆพี่เอกก็จะมี channel ของตัวเองด้วยใช่ครับผมก็จะเป็นเพจ Echo ครับผมก็จะเล่าเรื่องยีนนี่แหละใช่ครับผมใช่ครับทำไมอยู่ๆถึงชอบยีนมันมายังไงพี่เอกคือยีนเนี่ยมันเป็นไอเทมเปลี่ยนบุคลิกเราคือในสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่พี่เอกเรียนมหาลัยเนี่ยนะครับก็คือเราเริ่มจากเราไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเราเป็นนักศึกษาสถาปัตย์เนาะเราก็จะเซอร์โซมๆหน่อยเอาเป็นตัวว่าบุคลิกไม่ค่อยดีแล้วก็จะมีเพื่อนผู้หญิงเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอกแต่งตัวหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่เพราะตอนนั้นคือฐานะเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเรายังไม่ได้มีรายได้อะไรแต่พอเราเริ่มจบมาทำงานเริ่มมีเงินเก็บเริ่มมีอะไรเราก็เริ่มอินเริ่มจริงจังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเสื้อผ้าแนวยีนเนี่ยมันเปลี่ยนบุคลิกเราให้บุคลิกของเราเนี่ยมันเท่ขึ้นมาได้มันทำให้แบบเราดูมีบุคลิกที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเราก็ค่อยๆขยายไปอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆต่อยอดไปเราจะแบ่งยีนแบบนี้ว่าวันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบยีนอเมริกาครับยีนญี่ปุ่นใช่แล้วก็ยีนไทยใช่เราจะแบ่งกันแบบนี้นะใช่แต่ว่าก่อนอื่นสมมุติเราให้โน้ตฮาวก่อนว่าถ้าถามว่ายีนเริ่มต้นจริงๆพี่เอกยีนเลยเนี่ยกำเนิดยีนเลยเนี่ยทุกคนน่าจะเคยอ่านเจอน่าจะเคยรู้แหละว่ารีไวน่าจะเป็นแบรนด์แรกของโลกใช่ครับผมแต่มันมายังไงพี่เอกคิดว่ายีนเนี่ยต้นกำเนิดของผ้ายีนจริงๆเกิดขึ้นในอเมริกาไหมครับคิดว่าใช่คือจริงๆต้นกำเนิดของผ้ายีนเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่14ครับเกิดขึ้นในเมืองเจนัวประเทศอิตาลีเหรอใช่ครับผมไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่อเมริกาแต่เราต้องเริ่มจากพื้นฐานของตัวผ้าก่อนในสมัยช่วงศตวรรษที่14เนี่ยเขาเริ่มมีการทอผ้าที่มันเป็นลักษณะของผ้าลายลูกฟูกนะครับมีความที่แข็งแรงสูงนะครับช่วงนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่ามันเป็นผ้าที่มาจากเมืองเจนัวแล้วตอนหลังเนี่ยคำว่าเจนัวเนี่ยรากศัพท์มันคล้ายๆคำว่าจีน
ไปมาเขาเลยเรียกผ้าตัวนี้ว่าผ้าจีนหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยในช่วงศตวรรษที่19นะเป็นช่วงต้นศตวรรษที่19ครับสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงของนโปเลียนนะครับมีอำนาจนะในช่วงนั้นเนี่ยนายพลเมสซิน่าหนึ่งในแม่ทัพของนโปเลียนเนี่ยเข้าไปป้องกันเมืองเจนัวครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาได้เอาผ้าเหล่านี้ครับมาทำสีน้ำเงินนะครับซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยมันก็มาจากไอ้พวกครามธรรมชาตินี่แหละนะแล้วก็ให้พวกทหารของนโปเลียนใส่ครับแล้วก็พวกเขาเรียกผ้าตัวนี้ว่าบรูเดอร์ชินพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับโอเคครับนี่อันนี้ก็คือเป็นรากศัพท์แล้วก็พื้นฐานของผ้าจีนนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีสตอรี่ไลน์อีกประเทศหนึ่งครับก็คือประเทศฝรั่งเศสอันนี้เกิดขึ้นในศตวรรษที่18ศตวรรษที่18เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองนีมประเทศฝรั่งเศสครับคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาคิดวิธีการทอผ้าที่เรียกว่าเป็นการทอผ้าแบบทะแยงเขาเรียกว่าผ้าทวิลส์ได้ครับแล้วการทอผ้าลักษณะนี้แหละคือโครงสร้างผ้าของยีนณปัจจุบันนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาเอาผ้าเหล่านี้ไปย้อมครามธรรมชาติให้เป็นสีน้ำเงินนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผ้าเหล่านี้ถ้าสังเกตดูพวกรูปเขียนต่างๆในศตวรรษที่18เราจะเห็นพวกแม่บ้านเขาใส่เป็นพวกเสื้อกันเปื้อนเสื้ออะไรสีน้ำเงินเนื่องจากว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นสีที่อำพรางความสกปรกได้เขาก็เลยเอาผ้าเหล่านี้มาใช้กับพวกกลุ่มแม่บ้านพวกอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกผ้าตัวนี้ว่าเซิร์กเดอร์นิมเริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมเริ่มมาเป็นชื่อที่เราคุ้นๆกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เรียกกันติดปากกันว่าเดนิมคือพูดง่ายๆคือเอางี้คืออิตาลีเป็นคนบัญญัติคำว่ายีนขึ้นมาไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่ส่วนฝรั่งเศสบัญญัติคำว่าเดนิมขึ้นมาใช่มักจะเข้าใจว่าผ้ายีนหรือแฟชั่นยีนมันมาจากอเมริกาเราย้อนกลับไปในปี1853นะครับ1853เนี่ยลีวายสตราวเนี่ยเข้าไปตั้งรกรากในซานฟรานซิสโกเขาไปดำเนินธุรกิจที่เป็นลักษณะของขายพวก dry goods พวกของแห้งพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีขายพวกของอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับพวกนักขุดเหมืองอะไรเงี้ยเพราะสมัยนั้นเนี่ยฝั่งเวสต์โคสต์เนี่ยจะตื่นทองกันมากคือเป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนเนี่ยเขาไปแสวงโชคไปขุดทองไปอะไรกันนะดังนั้นพวกฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปจำหน่ายตอนนั้นด้วยครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รีวายเอาไปด้วยก็คือผ้าเดนิมครับแต่พี่เอกคิดว่ารีวายเป็นคนคิดยีนไหมครับถ้าฟังจากพี่เอกเราก็ไม่น่าใช่ป่ะไม่น่าใช่แต่แค่เป็นคนเอาเข้าไปขายใช่ครับผมเขาเป็นแค่ผู้จำหน่ายครับผมแต่ว่าคนที่คิดยีนจริงๆเนี่ยเขามีชื่อว่าเจคอบเดวิสครับเจคอบเดวิสเป็นช่างตัดเสื้อครับในเมืองรีโนรัฐเนวาดาครับผมเจคอบเดวิสเนี่ยเป็นคนที่คิดเรื่องเอาหมุดทองแดงเนี่ยไปตอกบนตัวกางเกงเพื่อให้กางเกงเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นครับแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ทดลองไปเรื่อยๆจนเขามองว่ามันเวิร์กแล้วแต่ว่าเจคอบเดวิสเนี่ยเขาอยากจะจดสิทธิบัตรแต่เขาจดไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะในการจดสิทธิบัตรครับในสมัยนั้นเนี่ยเขามองว่าประมาณ69เหรียญสหรัฐเขาจดไม่ได้เขาไม่มีทุนทรัพย์ในการจดทีนี้เขาก็ได้เขียนจดหมายไปยังคนที่เขาเชื่อใจที่สุดก็คือลีวายสตราวเพราะว่าในอดีตเนี่ยคือเจคอบเดวิสเขาก็สั่งผ้าจากลีวายสตราวเนี่ยแหละมาทำพวกกางเกงให้กับนักขุดเหมืองครับคือรู้จักกันใช่เหมือนกับทำธุรกิจร่วมกันอยู่ในยุคนั้นใช่ก็เลยเกิดการพูดคุยเรื่องสิทธิบัตรเรื่องของการเอาไอ้ตัวหมุดทองแดงเนี่ยไปต่อบนยีนขึ้นมาเขาก็เลยได้จดสิทธิบัตรขึ้นมาครับผมในวันที่20พฤษภาคมนะครับปี1873ครับผมแสดงว่าปี1873เป็นปีที่กำเนิดยีนยี่ห้อ Levi's คือเรามองว่าตรงนั้นมันเป็นสิทธิบัตรตัวแรกใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผ้าที่เขาใช้ในการตอกหมุดเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ใช้ผ้าเดนิมนะตอนแรกๆเนี่ยเขาไปทดลองกับพวกผ้าที่เป็นผ้าใบแนวที่เรียกว่าเป็น Dux Canvas สีขาวสีอะไรบ้างไปเรื่อยๆใช่จนกระทั่งในปีที่แบบว่าเรากำเนิดตัวยีนที่ชื่อว่า501ขึ้นมามันจะเป็นปี1890ตอนนั้นเนี่ยคือถ้าเราดูตามบันทึกของรีวายแล้วเนี่ยในปี1890เนี่ย
ผ้าตอนนั้นที่รีวายเขาใช้เนี่ยเขาใช้เป็นผ้าเดนิมแล้วครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับในยุคนั้นเนี่ยผ้าของเขามันจะเป็นผ้าล็อตที่เรียกว่า501ครับใช่โอเคดังนั้นอันนี้แหละครับในปี1890ครับเป็นสิ่งที่เราพูดได้เลยว่ามันคือต้นกำเนิดของยีนรีวาย501ใช่ครับผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยครับจากเมื่อกี้ที่คุยกับพี่เอไปเนี่ยก็คือตรงนั้นเนี่ยมันก็คือเหมือนกับมันก็เป็นกางเกงที่ทางรีวายเขาก็ดำเนินกิจการขายมานะฮะซึ่งสมัยนั้นเขาไม่ได้เรียกว่ายีนหรอกครับส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่า waist overall ครับเขายังไม่ได้ใช้คำว่ายีนนะครับแล้วก็ถ้าเราจะพูดว่าตัวนี้คือ501ตัวแรกเนี่ยเราพูดได้เต็มปากในช่วงนี้ก็คือในช่วงปี1890ใช่ตรงนี้มันมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ของรีวายค่อนข้างเยอะเพราะว่าเหมือนกับเขาเคยไปขุดยีนขึ้นมาตัวหนึ่งมันชื่อว่าคาริโกไมล์ครับอันนั้นน่าจะเป็นยีนที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่กำหนดช่วงเวลาของเขาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนสังเกตดูว่าตัวนี้คือเป็นตัวแรกอย่างแรกเนี่ยเขาย้อมด้วยครามนะครับเป็นผ้าครามเป็นอินดิโก้นะแล้วสมัยนั้นเนี่ยผ้าของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้หนามากมันประมาณ8ออน9ออนเองครับแต่สังเกตดูว่าผ้าเนี่ยมันเป็นผ้าทวิลส์นะครับก็คือถ้าดูตามอัตลักษณ์มาแล้วเนี่ยมันก็คือผ้าเดนิมสิ่งหนึ่งที่ทำให้ของเขามีความแตกต่างคือเขาเย็บลายอะคูเอทที่เป็นปีกนกอย่างนี้นะเข้าไปที่กางเกงยีนด้านหลังทุกตัวนะครับแล้วก็ยังไม่มีป้ายเลสแท็บนะครับป้ายเลสแท็บมาทีหลังสมัยนั้นมีแค่นี้ครับแล้วสังเกตดูว่าพอทำรีโปรดักชันก็เจตนาเย็บให้มันบูดเบี้ยวหน่อยให้มันดูเป็นแฮนด์เมดหน่อยคนมาซื้อก็บอกว่ายีนอะไรเนี่ยไม่เนียบเลยแต่จริงไม่ใช่นี่มันคือความตั้งใจเขาเก็บรายละเอียดทางประวัติศาสตร์เขาให้นักสะสมที่รักยีนเนี่ยซื้อกันขอดูหน่อยได้ไหมครับได้เลยดูได้เลยแสดงว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นยีนรุ่นแรกคือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็นตัวรีโปแน่ๆอยู่แล้วอะแต่ว่าเขารีโปมาจากยีนรุ่นแรกของรีวายในปี1980ใช่ครับเป็นยีนที่มีการใช้ล็อตผ้า501แล้วก็รหัสที่เรียกว่า extra strong แล้วก็สังเกตดูผมให้คนดูสังเกตว่ามันจะไม่มีหูนะใช่มันจะไม่มีหูเข็มขัดนะแต่มันจะมีกระดุมใช่ครับกระดุมแบบเนี่ยปักอยู่ตามเอวเพื่อที่จะใส่คล้องใช่ครับใช่ไหมคือในสมัยนั้นเนี่ยเขามองว่าอย่างนี้เลยคือของเหล่านี้มันคล้ายๆเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของเวิร์กเกอร์นิดนึงดังนั้นคือมันจะเป็นการใช้ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายคือเหมือนกับถ้าเราใส่ไม่พอดีเนี่ยให้เราดึงซินส์แบ็กด้านหลังแล้วให้ใช้สายคล้องเพื่อให้กระชับนะครับประมาณนั้นดังนั้นหูเข็มขัดเนี่ยยังไม่มาครับผมใช่ครับอันนี้ก็คือยุคแรกของเขานะครับเอวพอดีกับผมด้วยดีเลยครับอันนี้แช่แล้วก็หดนะครับแสดงว่าอันนี้จะเป็นรุ่นแรกๆของรีวายอันนี้รุ่นแรกๆของรีวายตอนนั้นนะครับพี่เอกครับยีนเนี่ยมันถูกใส่ถูกใช้กับคนกลุ่มไหนตอนแรกเริ่มจากคนงานเหมืองจริงๆครับก็คือเริ่มจากตรงนั้นเลยฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยก็มองว่าเป็นพวกนักขุดทองนักขุดแร่ต่างๆที่เขาใช้กันครับยังไม่ได้เป็นไอเทมที่มีความแพร่หลายเนาะแต่ว่าถ้าเราจะพูดในลักษณะของภาพกว้างนะครับคือถ้าเราไม่ได้พูดแบบว่าแค่รีวายอย่างเดียวอะครับจริงๆไอ้ผืนผ้าลักษณะเนี้ยมันก็ถูกใช้กันมานานแล้วก็อย่างที่ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์นะบางครั้งมันก็กลายเป็นเครื่องแบบทหารฝรั่งเศสบางครั้งก็เป็นเสื้อผ้าสำหรับทหารเรือในยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกนั้นอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นภาพกว้างแต่ถ้าเราจะพูดว่ามันเป็นผ้ายีนที่มีการตอกหมุดนั่นแหละถ้าเราพูดว่าสิ่งนี้คือผ้ายีนที่มีการตอกหมุดแล้วมีการจดสิทธิบัตรไปนะครับในวันที่20พฤษภาคมเนี่ยนะปี1873เนี่ยความนิยมที่ใช้ครั้งแรกก็คือฟังก์ชันสำหรับคนงานเหมืองครับสำหรับนักขุดแร่นักขุดทองต่างๆใช่ครับผมเราอยากจะพูดอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งของ Levi ครับเขาเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Lee ครับผมแบรนด์นี้เกิดขึ้นในปี1889ครับก็หลัง Levi ไม่นานนิดเดียวครับนิดเดียวใช่ครับแต่ว่า Lee เนี่ยเขาเริ่มกิจการจากการทำพวกชุดเอี้ยมก่อนเป็นชุดแบบ overall ก่อนก็เป็นชุดใส่กันเปื้อนใส่อะไรเงี้ยนะครับทำงานเป็นพวกแรงงานที่ใช้แบบลักษณะของกิจการที่มันเป็นกิจการหนักๆหน่อยเป็นแนวเอนจิเนียร์แนวรถไฟแนวอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็ทำอีกแบบหนึ่งที่เป็นลักษณะของชุดหมี
ชุดหมีเนี่ยเขาจะเรียกว่า Union All คือมันคุมทั้งตัวนะครับแล้วก็เป็นผ้ายีนนะครับแต่ว่าพอถึงในช่วงปี1925ครับ1925เนี่ยลีได้คิดยีนขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่าลี101ครับผมลี101เป็นลีที่เป็นยีนที่คิดค้นขึ้นมานะเป็นอันนี้คือลักษณะเป็นกางเกงยีนที่แข่งกับรีวายได้เลยซึ่งฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยเหมาะกับการใช้งานในกลุ่มพวกคาวบอยเพราะเขาไปศึกษามาแล้วว่าทำไมคาวบอยขี่ม้าในพวกแบบในดินแดนแถบตะวันตกแล้วมันชอบมีปัญหาเรื่องตรงเป้ากับอานม้าอะไรอย่างนี้ครับผมมีตัวอย่างให้ดูอันนี้คือลี101ครับลี101เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาโดยที่เขามองจากฟังก์ชันตรงนี้เขามองว่าตรงช่วงนี้เป็นช่วงที่ขาดง่ายมากครับเขาเลยสร้างการเย็บขึ้นมาเป็นตัว U ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กับอานม้าครับอันนี้เกิดจากการที่เฮนรี่เดวิดลีเนี่ยเขาได้รีเสิร์ชเรื่องเหล่านี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นลักษณะนี้ครับผมแล้วก็มันจะมีอันนึงที่พยายามหาข้อมูลแล้วคือเขาทำป้ายหนัง2ฝั่งครับ2ฝั่งตอนแรกอ่ะเราคิดเหมือนกันว่าเขาทำเพื่อแบบการโฆษณาหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งคิดว่าใช่แต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องของความแข็งแรงในการใส่หูเข็มขัดครับเพราะว่าป้ายหนังทั้งแถบอย่างเงี้ยมันก็คือสอดเข็มขัดเข้าไปใต้สอดเข้าไปแล้วมันมีความแข็งแรงนะครับอันนี้คือจากที่ไปศึกษาดูนะครับตัวนี้แต่ก็จะมีเบลด้วยใช่ครับผมมี ในช่วงเวลาที่รีวายกำลังเริ่มทำเป็นแบรนด์ที่มันเป็นการจดสิทธิบัตรขึ้นมาพอสักพักลีก็ทำตามขึ้นมาใช่ครับผมถ้าเราจะพูดให้ชัดเจนกางเกงยีนแบรนด์แรกของโลกคือรีวายใช่ครับเราพูดอย่างนั้นได้เลยทีเนี้ยผมถามในความที่อยากรู้ของรีวายได้ไหมได้เมื่อกี้พี่เอกเล่าไปตอนต้นๆละแต่ว่าอยากขอแบบรายละเอียดนิดนึงเอาอันแรกก่อนทำไมบิ๊กอีต้องเป็นบิ๊กอีเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Red Tab กันนะครับคือทำไมมันถึงต้องมีไอ้ Red Tab Big E เนี่ยเราย้อนกลับไปในช่วงปี1936นะครับในช่วง1936เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับรีวายเนี่ยขายดีมากๆนะครับแล้วมันเริ่มมีหลายๆแบรนด์เนี่ยทำคล้ายๆกันทีนี้เนี่ยสิทธิบัตรทางกฎหมายของอเมริกาเนี่ยเท่าที่ผมไปศึกษามาเนี่ยสิทธิบัตรด้านผลิตภัณฑ์ของเขาอะอายุคุ้มครองประมาณ17ปีครับดังนั้นถ้าเกิดว่าสิทธิบัตรของยีนรีวายหมดอายุไปแล้วดังนั้นเนี่ยเราเมคชัวร์ได้เลยว่าเฮ้ยแบบสิทธิบัตรพวกนี้มันหมดแล้วและอันนี้มันคือเป็นที่มาที่ไปว่าแบรนด์หลายๆยี่ห้อเนี่ยทำไมทุกคนตัดแพทเทิร์นได้เหมือนกับรีวายหมดเลยเพราะสิทธิบัตรตรงนั้นมันได้หมดไปแล้วครับแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขาจดเป็นเครื่องหมายการค้าเอาไว้นั่นก็คือป้ายเลสแท็บก็คือไอ้ป้ายตรงกระเป๋าใช่ครับผมใช่ซึ่งป้ายเลสแท็บเนี่ยเขาจดใช่เขาจดก่อนอะคูเอทก่อนลายปีกนกด้วยนะครับป้ายเลสแท็บนี่เขาวางแผนไว้อย่างแยบยลมากๆคือตัวเลสแท็บบิ๊กอีเนี่ยนะมันเกิดขึ้นเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเครื่องหมายการค้าเขาจะต้องติดไว้ตรงกระเป๋าบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะมีป้ายอีกลักษณะหนึ่งพี่เอเคยเห็นรีวายเป็นแบงค์เลสแท็บไหมเป็นแค่ตัว R อย่างเดียวเคยเห็นแต่ไม่มีคำว่ารีวายไม่มีรีวายใช่อันนั้นอ่ะเขาทำไว้ในอัตราส่วน1:10คือยีน10ตัวเราอาจจะพบไอ้แบงค์เลสแท็บเนี่ยอยู่ประมาณ1ตัวแสดงว่าตัวถ้าเกิดเจออย่างนั้นคือแรร์อย่างเงี้ยใช่ใช่จริงเหรอถ้าเป็นนักค้นของเจออย่างนั้นก็โฮลี่เกรลเหมือนกันใช่ซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นกลยุทธ์หนึ่งของเขามองว่าอย่างนี้พอเขามีแบงค์เลสแท็บปนอยู่ในสินค้าเขาอะเวลาที่ขึ้นฟ้องร้องในชั้นศาลอะมันจะมีบางแบรนด์ที่เขาหัวหมอไงเขาก็ลบรีวายออกไปแล้วก็เป็นเลสแท็บเฉยๆอะไรเงี้ยครับเขาเวลาเขาขึ้นศาลกันอะรีวายจะชนะเพราะว่ารีวายได้จำหน่ายลักษณะแบงค์เลสแท็บไปด้วยนอกจากที่จะมีบิ๊กอีเลสแท็บโอเคนั่นแหละใช่อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ทำไมทุกคนถึงชอบบิ๊กอีกันมากก็อย่างที่บอกไปก็คือปี1971อยู่ดีๆรีวายก็เปลี่ยนครับไม่อยากจะทำบิ๊กอีแล้วทำไมอะครับเปลี่ยนมาใช้ทำไมเปลี่ยนจาก E พิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์เล็กแล้วมันทำไมถึงกลายเป็นนัยสำคัญขนาดคือตอนนั้นเนี่ยเขาเปลี่ยนทั้งโลโก้เลยครับผมใช่คือสมัยก่อนเนี่ยรีวายเนี่ยนะโลโก้มันจะเป็นตัว L ตัว E ใหญ่แล้วก็ตัว V แล้วก็ตัว I นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี้ยมันก็คือโลโก้ของ Levi's Vintage Clothing LVC ที่ขายกันมันคือในอดีต
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นโลโก้แบทวิงแล้วแบทวิงเนี่ยตัว E เป็นตัวเล็กใช่อันนั้นคือความสัมพันธ์ของเหตุการณ์นั้นเขาเริ่มเหมือนกับอยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นเขาเลยเริ่มใช้ small e ครับใช่แสดงว่าการเปลี่ยนในช่วงปี1971จาก E ใหญ่เป็น E เล็กเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนโลโก้นั่นแหละใช่ครับผมแต่มันก็กลับกลายเป็นว่าคนที่สะสมอ่ะพอปีก่อนหน้า1971หลังเปลี่ยนมาแล้วอ่ะกลายเป็นของสะสมกันไปใช่ครับผมก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยแบบไอตัวประมาณเนี้ย True Vintage อ่ะประมาณปี1970เนี่ยมันเป็นของสะสมที่แบบนักสะสมอ่ะยังพอหาซื้อได้แล้วไอตัวตรงกระเป๋าหลังตัวเป็นเหมือนปีกนกอย่างนี้ครับมายังไงครับพี่ได้Arcuate ครับตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะเขาอ่ะทำเริ่มไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะตั้งแต่ปีประมาณ1890แล้วนะครับสังเกตดูว่าตัวแรกเนี่ยมีแล้วนะครับแต่ว่าสมัยนั้นยังไม่ได้จดเป็นเครื่องหมายการค้าครับแล้วตอนหลังอ่ะหลายๆแบรนด์ก็ทำอย่างนี้กันหมดเลยครับตามกันหมดเลยจนกระทั่งแบบรีวายเขาก็ไม่ไหวแล้วเขามีเลสแท็บแล้วแต่ว่าเขาต้องจดตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยเขาก็เลยจดในปี1943ครับผมเป็นเครื่องหมายการค้าอีกตัวหนึ่งก็คือ Arcuate นะครับบางคนก็เรียกว่าปีกนกบางคนก็เรียกว่าคันธนูซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้แล้วครับแล้วก็ทำให้ลีครับต้องมาเปลี่ยนลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองซึ่งเป็นลายที่ชื่อว่า Lazy S ในปี1944ครับก็จะเป็นตัว S นอนนี่อันนี้อะไร Lazy S ใช่นี่ตรงนี้เป็นอย่างนี้อันนี้ของลีพอรีไวจดสิทธิบัตรนี้ลีมาทำอันนี้เลยใช่แต่ความจริงไอ้ตัวปีกนกอันนั้นน่ะรีไวทำตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนะว่าเอกลักษณ์ของรีไวผ้าริมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับแต่มันก็จะมีเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งที่นักสะสมชอบกันมากก็คือคำว่าผ้าด้านผ้าด้านเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า ring spun นะครับring spun เนี่ยมันเกิดจากอย่างนี้มันเกิดจากตัวได้ยืนของรีไวเนี่ยมันหรือยีนทุกๆตัวเนี่ยนะฮะในโลกนี้ถ้าเกิดมันมีลักษณะที่เป็นผ้าด้านเนี่ยมันเกิดจากได้ยืนของเขาเนี่ยเป็นเส้นได้ที่ยาวเขาจะไปเลือกคอตตอนที่มันมีเส้นใยยาวๆแล้วก็แข็งแรงนะครับมาทำเป็นได้ยืนนะครับหลังจากนั้นตัวได้พุ่งเนี่ยมันก็พุ่งไปตามธรรมชาติแต่เนื่องจากว่าพอได้ยืนมันมีความแข็งแรงสังเกตดูว่าพอรีไวมันเฟดมันจะได้ผ้าแนวตั้งอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น vertical fade อย่างนี้นะครับแต่เรื่องอย่างเงี้ยไม่ได้เกิดแค่รีไวอย่างเดียวนะเพราะว่าหลายๆแบรนด์เขาก็มีแต่ว่าสิ่งที่มันล้ำค่าสำหรับรีไวคือมันเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์เพราะว่าในช่วงปี1977ถึง1980โดยประมาณรีไวเลิกผลิตผ้าด้านครับเปลี่ยนมาใช้ผ้าทรายครับนี่ผ้าทรายภาษาอังกฤษเรียกว่า open end คือเขาเริ่มปั่นเส้นใยคอตตอนที่มันไม่ได้เป็นเส้นใยยาวแล้วมันจะเป็นเส้นใยเล็กๆแล้วค่อยเอามาตีเกลียวกันครับดังนั้นสังเกตดูว่าเนื้อผ้าที่เฟดออกมามันจะไม่ได้มี vertical fade แล้วแต่ปรากฏว่ามันแตกกลายเป็นเนื้อทรายอย่างนี้นี่เอาส่วนตัวนะจริงๆก็ชอบผ้าเนื้อทรายนะครับแต่มันทำให้เรารู้ว่าพอเราดูของวินเทจเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเราอยากเล่นปีลึกเนี่ยแล้วเราค้นเนี่ยเราจะต้องเจอผ้าด้านนะครับผ้าด้านเนี่ยคือยังไงเนี่ยนะผ้าด้านเนี่ยเราจะต้องเจอในช่วงเต็มที่เลยก็ประมาณช่วงยุค70ครับมันยังคงเป็นผ้าด้านอยู่ก่อนที่จะเป็นผ้าทรายนะครับบางครั้งเนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะไอ้ช่วงรอยต่อช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อที่อุตลุดมากจุลมุนมากเพราะว่า Big E Red Tab เนี่ยเลิกในปี1971ใช่ไหมครับแล้วก็ยังมี Gap Dead Stock ถึงปี1973ใช่ไหมครับแต่ตรงช่วงเนี้ย1973เนี่ยไล่ลงไปถึงช่วง1977เลยแกปรอยต่อตรงเนี้ยมันเริ่มมี small e เข้ามาแล้วดังนั้นถ้าเราค้นของเนี่ยเราจะมีโอกาสเจอ small e ผ้าด้านอยู่แสดงว่าพอในแต่ละยุคในแต่ละช่วงกางเกงยีนเนี่ยมันก็จะมีวิวัฒนาการใช่ครับผมใช่มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับโน่นเปลี่ยนนี่ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะพูดถึงยุคหนึ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของนักสะสมที่เล่นกันเยอะๆเลยก็คือ1944ครับ World War II นี่มันถือว่าเป็นตัวที่นักเล่นยีนเขาเล่นกันเยอะมากซึ่งไอเราเองเราก็ไม่ไหวนะครับครับครับอันนี้
อันนี้ขออนุญาตเลยนะครับอันนี้ของพี่เอนะครับอันนี้คือ LVC World War II นะครับโอ้ดีมากเลยที่มีมาแชร์กันนะครับมีเสน่ห์ของ World War II เนี่ยคือในสมัยนั้นเนี่ยคืออย่างนี้มันเป็นช่วงยุคสงครามเนี่ยเขามองว่าเหล็กเนี่ยมันราคาแพงนะครับแล้วเขาไม่อนุญาตให้รีวายทำกระดุมแบรนด์รีวายแล้วนะครับเพราะว่ากระดุมรีวายเนี่ยมันจะเป็นกระดุมเหล็กที่ตรงนี้มันค่อนข้างตันใช่ไหมครับแล้วในการปั๊มแต่ละทีเนี่ยมันเปลืองทรัพยากรเหล็กนะครับดังนั้นเขาเลยบอกว่าคุณห้ามผลิตอันนี้แล้วคุณมาใช้กระดุมช่อมะกอกมาตรฐานของทางทหารสหรัฐนะฮะดังนั้นคือยีนรีวายทุกตัวก็เลยจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับแล้วด้วยความที่กระดุมมันเป็นโดนัทมันเป็นการลดต้นทุนนะครับเหล็กมันก็จะบางลงอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของการลดต้นทุนครับในยุคนั้นใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ครับนี่ตรงกระเป๋าตรงนี้ครับไม่มีรีเวทครับเห็นไหมครับไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าลดต้นทุนครับผมเรามาดูด้านหลังอาร์คูเอทที่เป็นเอกลักษณ์ของรีวายนะครับเขาไม่ให้เย็บครับเพราะว่าเขามองว่ามันก็เป็นการสิ้นเปลืองในเรื่องของเส้นได้นะครับดังนั้นรีวายอยากจะให้ทุกคนจดจำแบรนด์ได้เหมือนเดิมเขาก็เลยเลือกใช้วิธีเพ้นท์แทนเขาก็เพ้นขึ้นมาใช่เพราะว่าต้องการลดทรัพยากรลดการใช้ทรัพยากรลดการใช้ทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีมาตั้งนานก็เพิ่งรู้เหตุผลก็เห็นรู้แค่ว่ามันไม่ใช่เป็นการเย็บใช่อันนี้เป็นเสน่ห์ที่นักสะสมชอบมากเพราะว่าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยลายตรงนี้มันจะค่อยๆเฟดหายไปแล้วเราจะเห็นมันเป็นแบบซีดๆสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะคือมันคือเสน่ห์ของมันแล้วก็ทุกคนอ่ะรักกระดุมโดนัทกันทั้งนั้นนะครับสังเกตดูนะครับว่าแบรนด์ญี่ปุ่นหลายทุกๆแบรนด์ครับส่วนใหญ่จะต้องมีคอลเลกชัน World War II นะครับออกมาในแทบทุกปีคือแบบเขาได้อินสปิเรชันมาจากตัวนี้นะครับ World War II เป็นยีนรีวายLVC ที่ทุกคนรักแล้วก็ชอบกันมากๆนะครับแล้วก็สำหรับตัวที่เป็น True Vintage เนี่ยราคาสูงมากๆนะครับเขาก็เล่นกันถึงหลักเหยียบแสนนะครับหรือก็ขึ้นกันไปตามความพอใจของเขาเลยนะครับเพราะมันเป็นปีลึกครับมันก็ประมาณ1944โดยประมาณครับนี่เลยนี่คือเสน่ห์ของอันนี้ก็จะเป็นอีกยุคนึงใช่ครับอีกยุคนึงของรีวายใช่ครับแสดงว่าตัว1944มันคือยุคของสงครามแล้วมันลดต้นทุนมันก็เลยมีความแตกต่างจากใช่โอเคดีไซน์เปลี่ยนแล้วอันนี้คือพอมา1947ครับอเมริกาชนะสงครามครับดังนั้นเมื่อเขาชนะสงครามเขาก็ร่ำรวยในเรื่องของทรัพยากรต่างๆครับ1947จะเป็นปีที่รีวายได้ปลดปล่อยเขาเรียกว่าความมั่งคั่งของวัสดุออกมาอีกครั้งหนึ่งสังเกตดูว่ากระดุมกลับมาใช้เป็นกระดุมรีวายเหมือนเดิมนี่ครับกระดุมตันอย่างนี้นะไม่ใช่โดนัทอีกต่อไปครับแล้วก็ยิงรีเวททั่วเลยครับนี่ตรงนี้ก็มียิงครบทุกจุดเหมือนเดิมใช่แล้วด้านหลังนี่ก็เป็นเป๊กซ่อนด้วยซ่อนอย่างนี้มาครบทุกอย่างนักสะสมเนี่ยเขาจะชอบ1944 1947แล้วก็1955กันมากใช่เพราะส่วนใหญ่เขามองว่ายีนช่วงนี้เป็นยีนช่วงที่สวยครับอยากจะเล่าถึงแบรนด์อีกแบรนด์นึงครับซึ่งมันจะขาดแบรนด์นี้ไปไม่ได้ครับนั่นก็คือแบรนด์ Wrangler ครับผมWrangler เนี่ยตัวแจ้งเกิดของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นยีนที่มีชื่อว่ารหัส 11MWZ โดย CC Hudson แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ทำยีนจริงจังเขาจะชื่อว่าบริษัท Blue Bell Company เขาก็ทำพวก workwear พวกอะไรต่างๆไปครับแต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงยีนที่เป็นตำนานของ Wrangler เนี่ยทาง Wrangler เองเนี่ยเขาให้โรดิโอที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งที่เป็นนักขี่ม้าพยศเนี่ยนะเขาชื่อว่าโรดิโอเบนครับคิดค้นกางเกงยีนขึ้นมานะครับซึ่งกางเกงยีนตัวนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นมาตรฐานของตัว Wrangler คลาสสิกของเขาต่อมานะครับแล้วก็รหัสแจ้งเกิดของเขาคือ 13MWZ ตัวนี้ก็คือรุ่นนี้เลยรุ่นนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นในปี1948ครับแล้วก็เป็นยีนที่เหล่าโรดิโอแล้วก็เหล่าคาวบอยเนี่ยให้การยอมรับครับว่าตัวนี้ใช้ดีมากในการแบบว่าเป็นโรดิโออะไรเงี้ยเป็นกีฬาโรดิโอให้การยอมรับเลยนะครับข้อสังเกตของยีนตัวนี้ที่มันเป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ยนะคือเขาจะมีหมุดที่มันเป็นลักษณะหมุดเกลี้ยงๆอย่างนี้นะครับตรงนี้คือมันไม่บาดอ่านม้าครับแล้วก็ตรงนี้สังเกตดูว่านี่ครับตัวคอยพ็อกเก็ตหรือวอชพ็อกเก็ตเขาใหญ่มากเพื่อจะเก็บตัวนาฬิกาหรือเก็บอะไรได้สนิทไม่ให้มันตกหรือไม่ให้มันร่วงนะลักษณะนั้นนะฮะใช่แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยครับพวกลายตัว W ตัวอะไรของเขาที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ป้ายหนังของ Wrangler เนี่ยมันต่างจากชาวบ้านเขามาอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ได้อยู่ตรงหูเข็มขัด
ใช่ครับซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็เขาบอกว่าการเย็บโยกของเขาตรงนี้คือเขามองว่าเขาเย็บได้อย่างแข็งแรงมากๆครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของตัว 13MWZ นะครับสำหรับสายคนที่ชอบเล่นยีนแรงเลอร์แสดงว่าถ้าเกิดเป็นยีนแบรนด์อเมริกาที่คนเล่นหลักๆก็จะประมาณนี้ใช่ครับผมก็คือมี Levi's มีมี Wrangler ใช่ครับผมแล้วอย่าง3แบรนด์เนี้ยพี่เอกครับหมายถึงว่ามันเข้ามามีอิทธิพลเข้าสู่โลกของแฟชั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงอันนั้นเป็นจุดสำคัญมากๆเลยเริ่มต้นจากนี่เลยปีช่วง1950มีภาพยนตร์อยู่2เรื่องที่ทำให้วัยรุ่นอเมริกันรักยีนมากๆครับเรื่องแรกก็คือ Y1 ครับที่มาลอนแบนโดแสดงครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Rebel Without a Cause ที่เจมส์ดีนแสดงครับผมยีนนั้นก็เป็นยีนประมาณช่วง1955แหละเป็นเอวสูงขาค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับส่วนเจมส์ดีนครับใส่ลี1014ครับก็เป็นลีโมเดลคลาสสิกเช่นเดียวกันครับในช่วงเวลาเนี้ยหลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยยีนมันเป็นแฟชั่นเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย1950ในช่วงนั้นมีเดียมันเริ่มกระจายแล้วเรามีโอกาสได้ดูภาพยนตร์เรามีโอกาสได้ดูอะไรแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นมันไม่มีไงเพราะมันเป็นช่วงนี้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยแบบความนิยมของยีนมันระบาดมันเริ่มได้รับความนิยมในกลุ่มนักศึกษาในกลุ่มของนักเรียนอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความเท่ความเป็นขบถนะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับชื่อว่า juvenile delinquency ครับแล้วก็เหตุการณ์อีกอันนึงก็คือ rebel rise นะครับสองอันนี้จริงๆมันไม่ได้เป็นชื่อเรียกในยุคนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่าพวกนักการศึกษาในอเมริกาเนี่ยเขาแบบว่าเขาเริ่มกลัวคือเขามองว่าเสื้อยีนแจ็คเก็ตยีนมันเป็นสัญลักษณ์ของขบถนะคือเพราะว่าในภาพลักษณ์ของในหนังมันอาจจะมีความรุนแรงหรือมันมีอะไรอยู่บ้างดังนั้นคือพอใส่ยีนมันจะดูเฮ้ยไม่ค่อยสุภาพอะไรเงี้ยแต่ว่านักการศึกษาไม่สามารถที่จะห้ามวัยรุ่นสมัยนั้นได้เพราะทุกคนใส่กันนั่นเลยใส่กันแพร่หลายมากเลยนะครับใช่อันนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งในอเมริกาแล้วด้วยเหตุการณ์นี้คือมันทำให้การค้าขายยีนตรงนั้นเนี่ยมันยอดตกลงไปประมาณหนึ่งเลยนะคือหลังจากที่มันบูมขึ้นมาแล้วพอเหมือนกับพวกสถาบันการศึกษาก็ออกกฎหมายห้ามอ่ะยอดขายมันก็ตกดังนั้นคือรีไวร์แรงเลอร์ก็ต้องทำการแก้เกมรีไวร์เนี่ยเขาเริ่มโปรโมทภาพลักษณ์ใหม่ของยีนให้มันเป็นสัญลักษณ์ของแบบครอบครัวเป็นเรื่องของการแต่งตัวในชีวิตประจำวันเท่ๆอะไรเงี้ยในชีวิตประจำวันไปส่วนลีและแรงเลอร์เนี่ยเขาก็ไปเน้นในเรื่องของกลุ่มคาวบอยแล้วก็แคมปิ้งแล้วก็เรื่องของเอาท์ดอร์อะไรอย่างงี้ใช่แล้วมันก็เริ่มทำให้สถานการณ์ของยีนเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วมันก็เริ่มกลับมาครับจนกระทั่งมาถึงช่วง1960นี่ไหมฮะ1960เนี่ยมันจะเริ่มมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของวงดนตรีเรื่องของอะไรแล้วเราเริ่มสังเกตว่า1960เนี่ยยีนขามันจะเริ่มเล็กลงครับเพราะมันจะมีวัฒนธรรมของพวกพังร็อกพวกของมอดพวกอะไรเข้ามามันจะมีวงหนึ่งที่ใส่505ได้สวยมากเลยนั่นก็คือวงราโมนราโมนเนี่ยคือเอาจริงๆมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง60ถึง70ใช่แต่ว่าคือช่วงนั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของร็อกนะยีนเนี่ยขามันจะเริ่มที่จะค่อนข้างเล็กลงครับแล้วก็ราโมนใส่ครับก็ประมาณช่วงปี1974ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงรอยต่อนิดนึงนะฮะแล้วก็ทรงรีไวร์ในยุคนั้นเนี่ยคือมันเป็นทรงที่เรียกว่ามันใกล้เคียงกับรีไวร์รหัส505ครับใส่แล้วมันจะดูมีความเท่มีความเป็นเริ่มมีความเป็นร็อกมีความเป็นพังร็อกขึ้นมานะครับอันนี้แล้วก็จะมีอีกทรงหนึ่งที่ฮิตกันระเบิดในปี1969ครับ1969เนี่ยรีไวร์ออกทรงที่เป็นรหัส517มาครับ517บูทคัททรงเนี้ยจริงๆแล้วรีไวร์คิดขึ้นมาเพื่อให้คาวบอยใช้เพราะว่าเนื่องจากว่าปลายขามันจะบานครับแล้วว่าเวลาใส่รองเท้าบูทเนี่ยมันจะใส่ง่ายใส่สบายแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นแบบว่าศิลปินชอบใส่กันอันนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นคนยุค70เนี่ยจะเริ่มทันแล้วมันจะเริ่มเห็นแฟชั่นของยุคกางเกงขาบานใช่หลังจากนั้นมันก็ลุกลามไปยังกางเกงขาแฟร์แล้วก็กางเกงเบลบอททอมอีกทีนึงแสดงว่ายีนเนี่ยมันก็เริ่มปฏิวัติตัวเองหลังจากที่กลุ่มนักศึกษาใส่แล้วมันออกเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีแล้วออกกฎหมายห้ามรัฐบาลมีการออกกฎหมายห้ามใช่ครับหลังจากนั้นก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการปฏิวัติภาพลักษณ์ของกางเกงยีนใช่ครับผมเขาก็เริ่มมีการแบบว่าเหมือนกับปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวยีนเองให้ทุกคน
ใส่ได้แล้วก็มีความแพร่หลายมากขึ้นคือถ้าเกิดเราพูดถึงอเมริกาอันเนี้ยน่าจะเริ่มเห็นภาพของยีนอเมริกาถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ชอบใส่กางเกงยีนหน่อยหรือว่าชอบเล่นแฟชั่นยีนหน่อยเราจะเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบรนด์ยีนที่เป็นของญี่ปุ่นใช่ครับหรือเอาจริงๆนะคนที่ใส่รีวายเนี่ยก็จะมีอีกนะว่าเป็นรีวายอเมริกากับรีวายเจแปนอีกนะใช่ครับผมทำไมญี่ปุ่นถึงกลายเป็นแหล่งแบรนด์ของยีนอีกประเทศหนึ่งพี่ครับผมของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีแบรนด์สำคัญอยู่2แบรนด์มันชื่อว่า Big John กับ Edwin ครับผมBig John เนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเป็นโรงงานที่ผลิตเวิร์กแวร์อยู่แล้วนะในเมืองโคจิมะนะครับจังหวัดโอกายาม่านะแต่สมัยนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ตัดเย็บยีนสมัยนั้นเขาใช้ชื่อว่า Maruo Coasting ครับผมเขาก็ผลิตพวกเวิร์กแวร์พวกอะไรต่างๆมาแล้วเขาผลิตยีนตัวแรกเนี่ยในปี1965ครับเขาก็เริ่มจากการเอาผ้าของโคนมิลเนี่ยเอาผ้าของโคนมิลเข้ามาแล้วก็ทำการตัดเย็บเป็นยีนออกมานะครับในช่วง1965 Big John เนี่ยก็สร้างแบรนด์ยีนขึ้นมาได้แบรนด์แรกนะครับของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น okay. แต่ทีนี้ตรงนี้มันจะมีแก็ปที่ตอนนั้นเนี่ยเอ็ดวินก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยในประวัติศาสตร์เขาเขียนไว้ว่าประมาณช่วง1961เขาบอกว่า1961เนี่ยเอ็ดวินเนี่ยพยายามคิดค้นยีนตัวแรกขึ้นมาเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยรอยต่อตรงนี้คือมองว่าเอ็ดวินเนี่ยเขายังเป็นช่วงการทดลองทำใช่ครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการจำหน่ายที่แพร่หลายแต่บิ๊กจอนเนี่ยเขาเริ่มทำจริงจังในปี1965แล้วใช่ซึ่งถ้ามองเหมือนเอ็ดวินจะเริ่มก่อนใช่แต่เสร็จช้ากว่าเงี้ยอาจจะประมาณนั้นซึ่งตรงนี้เป็นรอยต่อจริงๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราค้นแล้วทุกคนบอกว่าบิ๊กจอนเป็นแบรนด์แรกเพราะว่าเหมือนกับมองว่าเขาให้เกียรติบิ๊กจอนและบิ๊กจอนเขามีโรงงานเกิดขึ้นก่อนอะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่า2แบรนด์นี้บิ๊กจอนกับเอ็ดวินเนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์แรก2แบรนด์แรกของญี่ปุ่นจริงๆในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีแบรนด์หนึ่งด้วยครับที่เป็นแบรนด์ที่เปิดมาแล้วไปไม่รอดชื่อว่า Canton Jeans แต่ว่าคนในตระกูลนั้นที่เขาทำ Canton Jeans กลับมารื้อฟื้นมรดกตรงนี้ใหม่แล้วเขาก็สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่าโอนิครับเป็นหน้ายักษ์ใช่แต่คือเขากลับมาใหม่โดยรากฐานของแบรนด์เดิมเขาที่ชื่อว่าแคนตันยีนใช่ใช่ครับคือถ้าเราพูดถึงในยุคนั้นมันเกิดขึ้น3แบรนด์แสดงว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มมีแบรนด์มีผ้าของตัวเองที่เป็นยีนใช่ครับผมในช่วงหลังๆมาเมื่อไม่กี่สิบปีเราจะเริ่มได้ยินแบรนด์ของญี่ปุ่นเหรอครับพี่เอกพอมาถึงตรงจุดนี้มันจะมีช่วงเวลาที่สนุกอยู่ช่วงหนึ่งก็คือมันเป็นยุคของ5เสือโอซาก้าเขาเรียกว่าโอซาก้าไฟในยุคของ5เสือโอซาก้าเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในช่วงของปี1983ก่อนเลยนะครับ1983เนี่ยมันเป็นปีที่รีวายเนี่ยเขาประกาศว่าเขาเลิกใช้ผ้าริมแดงแล้วเขาเปลี่ยนเป็นผ้าริมโพงเหตุการณ์นี้มันทำให้ชาวญี่ปุ่นหลายคนแล้วก็พวกยีนส์เมเกอร์ชาวญี่ปุ่นเริ่มรู้สึกว่ามันขัดอกขัดใจนะแบบเฮ้ยยีนรีวายผ้าริมมันได้หายไปแล้วนะดังนั้นพวกเรามาสร้างอะไรที่มันเป็นของเราดีกว่าเราเอามรดกทางวัฒนธรรมของรีวายเนี่ยชุบชีวิตมันกลับขึ้นมานะครับในรูปแบบของยีนญี่ปุ่นโดยพี่ใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในปี1979โดยแบรนด์ที่ชื่อว่า Studio di Artisanโอเคครับแล้วหลังจากนั้นพี่รองของเขาก็คือเดนิเมะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีวิสุครับผมหลังจากอีวิสุเสร็จก็มาเป็นฟูเคาครับแล้วก็สุดท้ายครับน้องเล็กแวร์เฮาส์ครับอันนี้คือ5เสือโอซาก้าใช่โอซาก้า5ใช่การกำเนิดของแบรนด์เขาก็ไล่ปีกันมาเรื่อยๆโดยที่แวร์เฮาส์เกิดหลังสุด5แบรนด์เนี้ยที่ได้เรียกชื่อว่าเป็นไฟโอซาก้าพี่เอกหมายถึงว่าเป็นแบรนด์ที่เกิดจากคนโอซาก้าทั้งหมดเงี้ยหรอใช่คือเจ้าของแบรนด์เขาอยู่กันแถวนั้นใช่เป็นเหมือนแก๊งรักยีนใช่เป็นกลุ่มคนรักยีนแล้วแต่ละคนรู้จักกันนะครับแต่ละคนรู้จักกันแต่ทำแบรนด์ใครแบรนด์มันแต่แบรนด์ใครแบรนด์มันณปัจจุบันนี้เขาก็ยังไปมาหาสู่คุยกันอยู่นะครับโดยยุคแรกเนี่ยลักษณะของยีนเขาก็เอาต้นแบบมาจากรีวายนั่นแหละสังเกตดูว่าลายอาร์คูเอทของแต่ละคนเนี่ย
จะมีความใกล้เคียงรีวายมากแสดงว่านี่คือ5แบรนด์ของไฟออสการ์ใช่ครับผมแล้วพวกแบรนด์หลังๆล่ะพี่เอกเพราะเป็นยุคหลังแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่ที่แบบว่าพวกอะไรนะที่เวลาเราไปช้อปปิ้งเราจะเห็นกันซามูไรแฟลตเฮดโมโมทาโร่อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเป็นยุคหลังครับอันนี้ก็คือเป็นการกำเนิดของแบรนด์ยุคหลังโอซาก้าไฟก็มี2แบรนด์ที่โด่งดังก็คือซามูไรครับแล้วก็แฟลตเฮดนะครับซึ่งตรงเนี้ยซามูไรก่อนเนี่ยซามูไรเนี่ยเขาเกิดจากแนวคิดใหม่เขามองว่าการทำยีนเนี่ยมันเหมือนกับการตีดาบคาตานะใช่คือในการตีดาบแต่ละครั้งเนี่ยเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับดังนั้นเนี่ยยีนซามูไรทุกตัวเนี่ยเขาจะคิดว่าแบบทุกตัวเขาจะลงดีเทลให้มันหนักๆไปเลยเหมือนการตีดาบเดี๋ยวผมขอพูดแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้โอเคนั่นก็คือโมโมทาโร่ครับเป็นยีนที่เกิดขึ้นในปี 2006 นะครับโดยบริษัทในเครือของ Japan Blue คือ Japan Blue เนี่ยก็เป็นโรงงานผลิตยีนในเมืองโคจิมะอยู่แล้วนะครับแต่โมโมทาโร่เนี่ยเอกลักษณ์เขาคือ2แถบ2แถบเนี่ยเขามาจากลาย going to battle นะครับเป็นลายธงรบของตัวโมโมทาโร่เองครับแล้วในภูมิภาคนั้นในจังหวัดโอกายามะมันถือว่าเป็นต้นกำเนิดของวีรบุรุษคนนี้ก็คือเด็กชายที่โตมาจากผลลูกท้อเป็นนิทานโบราณโมโมทาโร่ที่ไปต่อสู้กับเหล่ายักษ์นะครับดังนั้นเขาเลยใช้ชื่อนี้เป็นอินสปิเรชันในการสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับซึ่งหลายๆคนชอบมากชอบ2แถบชอบแบบลักษณะการออกแบบที่มันเป็น traditional ของโมโมทาโร่ทำไมญี่ปุ่นเขาถึงนิยมแฟชั่นยีนนะพี่พอมันเริ่มเข้ามาประมาณช่วง70-80เนี่ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่มันเหมือนกับคนญี่ปุ่นเขาชอบแต่งตัวกันในสไตล์ของอเมริกันแคชชวลใช่ซึ่งตรงเนี้ยคือเขาเรียกว่ารากฐานการแต่งตัวอย่างเงี้ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าอเมกาจิอเมเนี่ยคืออเมริกันคาจิเนี่ยแคชชวลอเมริกันแคชชวลเขาเอาลักษณะนี้มาแต่งกันแล้วแบบทุกคนเขาชอบกันก็มันคือการแต่งตัวที่มันเป็นดับเบิลเดนิมเป็นยีนไปเลยอีกแบบนึงก็เอามาแมทช์กับพวกแจ็คเก็ตทหารนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นแนวพวกมหาลัยเป็นพวกเสื้อ FFA แจ็คเก็ตสเตเดียมแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยแต่งให้มันดูเท่ๆแล้วมันก็ลงไปตามนิตยสารต่างๆซึ่งนิตยสารสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกให้เห็นเลยว่าให้แบบว่าเนี่ยการแต่งตัวอย่างเงี้ยมันนิยมมากในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยอันนี้มันก็ยังเป็น culture ในการแต่งตัวอย่างนี้อีกแสดงว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ชอบในแฟชั่นของอเมริกันของยีนพอสมควรเลยทีเดียวแล้วทำไมเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะเห็น Levi's ครับที่เป็น Levi's ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น Levi's Made in Japan หรือช่วงหลังๆมาที่เริ่มมีการทำคอลเลคชันรีโปรเนี่ยเราจะเริ่มเห็นมีคอลเลคชันที่เป็น Levi's แต่เป็นตัวอักษรญี่ปุ่นหมดเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมรีวายมันถึงมาครอสกับญี่ปุ่นเหตุเนี่ยมันเกิดจากความที่ว่าคนญี่ปุ่นไล่เก็บรีวายเยอะมากแล้วรู้สึกว่าทุกคนแบบเครซี่กับมันมากนะครับคราวนี้ทางรีวายเจแปนเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าเฮ้ยแบบอันนี้มันเป็นช่องทางแล้วที่เราสามารถที่จะต่อยอดความสำเร็จจากตรงนี้ไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยรีวายก็ได้อาจจะมองข้ามตรงจุดนี้ไปใช่นี่ถือว่าโชคดีมากๆนะครับทำให้มันมี LVC กลับมาฝั่งอเมริกาเห็นแล้วฝั่งญี่ปุ่นผมเห็นแล้วครับผมบ้านเราล่ะครับบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเอาจริงๆเห็นอยู่บ้างผมเห็นอยู่บ้างผมรู้จักอยู่บ้างนะแต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือเทคโนโลยีหรือยี่ห้อหรือการทำยีนเนี่ยพี่เอคิดว่าแบรนด์ไหนคือแบรนด์แรกครับฮาร่าป่ะใช่ฮาร่าครับมี1969ใช่ครับอันนี้คือแบรนด์แรกป่ะใช่ครับผมในอดีตเนี่ยฮาร่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่นำเข้าพวกยีนเนี่ยแหละจากต่างประเทศเข้ามาขายครับชื่อร้านในสมัยนั้นชื่อว่าร้านคลังภูษาครับผมแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มมองแล้วว่าโอกาสทางการผลิตยีนเนี่ยมันมีเขาก็เลยเริ่มสร้างรายการผลิตยีนขึ้นมาเองครับแล้วก็ใช้แบรนด์ชื่อว่าฮาร่าครับเป็นแบรนด์ที่คลาสสิกมากๆแล้วฮาร่าเป็นแบรนด์ที่ผมเชื่อว่าถ้าเทียบแล้วในเมืองไทยเราได้รับความนิยมไหมครับก็ยังได้รับความนิยมอยู่อย่างต่อเนื่องครับมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบโอ้ฮาร่านี่แรงมากๆครับผ้าริมก็มีอะไรก็มีสนุกมากๆแล้วก็ตัวที่ขายดีของฮาร่าครับก็คือเป็นตัวฮาร่าผ้ามิดไนท์ครับแสดงว่าฮาร่าเป็นแบรนด์แรกใช่ครับผมแต่ไม่น่าใช่แบรนด์เดียว
ไม่น่าใช่แบรนด์เดียวหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ที่ตามมาใกล้ๆกันคือแม็กยีนครับเอกลักษณ์ของแม็กยีนเนี่ยคือเป็นยีนที่เขามองแล้วว่าคือสัดส่วนของคนไทยเป็นยังไงอ่ะคือแม็กยีนจะตัดยีนได้เข้ากับทรงของคนไทยใช่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์คู่กับเมืองไทยเราแล้วถ้าหลังๆมาล่ะมีไหมฮะคือพอมันเริ่มเข้าในยุคหลังแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะพูดถึงเรื่องของยีนที่เกิดขึ้นมาในยุคของเขาเรียกว่าเป็นคราฟต์เดนิมของคนไทยในปี 2009 ครับก็มีแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Indigo Skin เกิดขึ้นครับผมIndigo Skin เนี่ยเขาจะมีลายกระหนกเปลวลายประจำยามนะครับลายหลายๆอย่างที่สื่อถึงความเป็นไทยเนี่ยใส่เข้าไปในตัวยีนเหล่านั้นนะครับมีตัวหนึ่งจะให้ดูอันนี้คือสังเกตไหมครับว่า2แถบนี้มาจากที่ไหนครับของโมโมทาโร่เลยถูกต้องครับใช่ไหมฮะอันนี้คือ Indigo Skin X Momotaro ครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยน้องก้อเนี่ยเขาก็มีความสนิทสนมกับแบรนด์ Momotaro เขาก็อยากจะคอลแลบกันนะครับระหว่าง Indigo Skin กับ Momotaro นะครับเขาก็เลยได้สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมานี่ครับดีเทลต่างๆเขาสนุกมากครับอันนี้ก็เป็นลายไทยครับแล้วมองเข้าไปนี่ลูกท้อครับโอ้กระดุมหลักมัลติมากใช่แล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบใช้ผ้าไทยครับในการทำผ้ารายละเอียดต่างๆแล้วก็ปี 2010 ครับมีแบรนด์หนึ่งเกิดขึ้นชื่อว่า Picklework ครับจริงๆแล้ว Picklework เนี่ยเป็นแบรนด์ยีนคนไทยครับที่ใส่ใจในรายละเอียดมากเป็นแบรนด์ยีนที่เกิดขึ้นในปี 2010 เป็นแบรนด์ที่มีโรงงานของตัวเองแล้วก็ตัดเย็บยีนด้วยความประณีตและความใส่ใจเป็นคราฟต์เป็นเดนิมคราฟต์ที่ดีมากๆตัวนี้เป็นรุ่นครบรอบ15ปีของ Picklework ครับตัวนี้เป็น Chapter 4ทำมาช่วงประมาณปีที่แล้วครับตัวได้พุ่งเขาเป็นผ้าที่เป็นคอตตอนย้อมครามธรรมชาติจากบ้านอุนดงจังหวัดสกลนครครับโคตรเจ๋งก็ถือว่าเจ๋งมากๆครับผมใช่อีกแบรนด์หนึ่งครับเกิดขึ้นในปี 2012 ครับแบรนด์นี้ชื่อว่า Savage Work ครับผมSavage Work เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับเอาตรงๆคือว่าแพทเทิร์นยีนเขาอะไม่ซ้ำใครในท้องตลาดแน่นอนในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็น3แบรนด์ที่น่าสนใจมากๆครับเขาเรียกว่าเป็นเดนิมคราฟของไทยที่เราก็อยากจะเอาใจช่วยเขานะเราอยากให้เขาแบบว่าเติบโตไปได้ในทั่วโลกครับผมจริงๆเราลองตัดคำว่าผ้าญี่ปุ่นทิ้งไปแล้วเราลองมองไปที่ดีไซน์ของเราครับเอกลักษณ์ของเราแนวคิดของเราแล้วสร้างบุคลิกของตัวเองขึ้นมาครับผมคิดว่าผู้บริโภคให้การยอมรับทั้งหมดครับดังนั้นก็ให้กำลังใจครับกับแบรนด์ไทยทุกๆแบรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเราเชียร์แบรนด์ไทยเต็มที่ครับผมคำถามสุดท้ายจริงๆขอตอบสั้นๆคำถามเดียวเลยนะถ้า1ยี่ห้อที่พี่เอกจะเลือกใส่มากที่สุดคือยี่ห้ออะไรผมให้เกียรติกับแบรนด์ที่เป็นต้นกำเนิดผมให้รีไวล์ครับใช่ครับผมขอบคุณครับครับผม คืออยากให้พี่เอกดูว่าตัวนี้มันถูกต้องใช่ไหมหมายถึงว่ามันเป็นรีโปแต่ว่าแบบมันดูยังไงอะไรขอดูแคร์แท็กนิดนึงได้ครับสมัยก่อนนะใครเก็บรีไวล์ไว้ช่วงนั้นนะดีมากถ้านั่งทำแมชชีนกลับไปอ่ะคือแบบว่าควรค่าแก่การเก็บมากๆMade in USA ตัวนี้ของแท้แน่นอนครับไม่มีทางโดนต้มครับเอางี้วิธีดูนะครับแคร์แท็กครับ555สัมพันธ์ครับเขาเรียกว่าเป็นกระดุมเม็ดที่เขาเรียกว่ามีคุณค่ามากๆเพราะว่ามันเป็นโรงงานที่เก่าแก่ที่สุดในซานฟรานซิสโกมันอยู่ที่ถนนวาเลนเซียครับซึ่งกระดุมตอง5เนี่ยปัจจุบันจะไม่มีแล้วเพราะว่าโรงงานปิดตัวไปแล้วปัจจุบันมันกลายเป็นโรงเรียนไปว้าวใช่คือเขาเลิกแล้วดังนั้นคนที่เขาเก็บยีรีไวล์กันเขาไล่เก็บตอง5ใช่อันนี้คือตอง5ครับ Made in US แน่นอนนี่โอ้ยเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยดีต่อใจ